อไหมแค่รอยยิ้มเล็กๆของคุณมีอานุภาพยิ่งใหญ่ทำให้เกิดพลังแห่งความมุ่งมั่นความสำเร็จได้เช่นเดียวกับการที่คุณมีชีวิตที่อยู่อย่างมีความสุขนั้นหมายถึงการอยู่ดีกินดีจึงเป็นพลังสร้างรอยยิ้มแห่งความสุขคือจุดหมายของทุกคนประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ด้านพืชพันธุ์ธัญญาหารตลอดปีจึงได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของโลกแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันผู้บริโภคต่างให้ความสนใจและพิถีพิถันในการเลือกสินค้าทางการเกษตรกันมากขึ้นหลายครั้งที่สินค้าการเกษตรไม่ได้คุณภาพมาตรฐานซึ่งอาจมีสารเคมีตกค้างหรือสิ่งปนเปื้อนในสินค้าทำให้ผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสินค้าทางการเกษตรที่เลือกซื้อนั้นปลอดภัยและได้คุณภาพมาตรฐานหรือไม่บริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ CAT ในฐานะให้บริการโทรคมนาคมหลักของไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมเกษตรของไทยจึงศึกษาและพัฒนาบริการเพื่อเพิ่มศักยภาพและความเชื่อมั่นให้แก่สินค้าเกษตรไทยภายใต้ชื่อ CAT eSmart Farm บริการระบบตามสอบสินค้าเกษตรที่ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถตามสอบสินค้าเพื่อค้นหาแหล่งที่มาของผลผลิตกระบวนการผลิตตั้งแต่ฟาร์มโรงคัดบรรจุการตรวจสอบคุณภาพรวมถึงการขนส่งได้อย่างรวดเร็วส่งเสริมให้การส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศคู่ค้าเกิดความคล่องตัวยิ่งขึ้น CAT eSmart Farm บริการระบบตามสอบสินค้าเกษตรเป็นระบบปฏิบัติการที่ช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรของไทยให้มีความแตกต่างด้านคุณภาพความปลอดภัยและส่งเสริมให้สินค้าไทยแข่งขันกับต่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นทั้งยังเพิ่มความสะดวกให้ประเทศคู่ค้าสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและตรวจสอบได้ตลอดเวลาที่จะส่งผลถึงการขยายตลาดและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกลุ่มสินค้าการเกษตรของไทยในตลาดโลกให้บริการใน3กลุ่มสินค้าเกษตรคือผักผลไม้และกล้วยไม้กรณีที่พบสินค้ามีปัญหาสามารถเรียกคืนสินค้าได้อย่างรวดเร็วจำกัดความเสียหายไม่ให้กระจายวงกว้างได้ด้วยระบบจัดการ Test It Smart ระบบการจัดการฟาร์ม Farm Smart ระบบบริหารคุณภาพ Quality Smart ระบบการบริหารการผลิต Production Smart ระบบบริหารการขนส่ง Freight Smart ระบบตรวจสอบย้อนกลับ Test It Smart ดังนั้นผู้ประกอบการจึงสามารถตามสอบสินค้าได้3รูปแบบคือตรวจจากจุด1ไปข้างหน้า Test Forward ตรวจจากจุด1ย้อนกลับไปยังกระบวนการก่อนหน้า Test Backward ตรวจและดูข้อมูลเพื่อเรียกคืนสินค้า Recall เป็นการจำกัดความเสียหายของสินค้าไม่ให้กระจายวงกว้าง Test It Smart สำหรับผู้ใช้บริการจะได้รับการดูแลบริการจัดการทั้งด้านการใช้โปรแกรมการเก็บรักษาข้อมูลด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและปลอดภัยจาก CAT ตลอดจนบริการสอบถามข้อมูลจากทีมงานมืออาชีพ CAT Contact Center 1322 ตลอด 24 ชั่วโมงสามารถลดภาระด้านการจัดการระบบ IT และลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนระบบด้วยตนเอง CAT eSmart Farm ได้คืนรอยยิ้มแห่งความสุขสร้างความมั่นใจและความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรเพื่อนำพาสินค้าการเกษตรของไทยสู่ตลาดโลกด้วยความแข็งแกร่งนับเป็นความสำเร็จอีกขั้นของการพัฒนาศักยภาพการสื่อสารของไทย
บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือแคทจะยังคงมุ่งมั่นเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยให้เป็นประเทศอุตสาหกรรมการเกษตรและนำสินค้าการเกษตรของไทยที่ปลอดภัยได้คุณภาพมาตรฐานก้าวสู่ตลาดระดับโลกอย่างยิ่งใหญ่และยั่งยืนตลอดไป